ดาถูกนกหัสดีลิงคาบขณะทรงพระคันแก่โดยบินโฉบเอาไปวางไว้ในระหว่างคาคบไม้ไทรขันพระนางปรบมือร้องตะโกนนกตกใจบินหนีพระนางจึงลงจากคาคบไม่ได้และประสูติพระโอรสในขณะที่ฝนตกฟ้าร้องจึงขนานนามพระโอรสว่าอุเทนซึ่งหมายความว่ากึกก้องกัมปนาตนอกจากนี้ยังมีอีก3ตำนานที่ได้เล่าขานเกี่ยวกับนกหัสดีลิงเอาไว้ได้แก่ตำนานที่1กล่าวไว้ว่านกหัสดีลิงมีหัวเป็นช้างตัวเป็นนกจะชอบกินช้างหรือสัตว์ใหญ่เป็นอาหารเช่นคนเสือควาย